สวัสดีครับคิดเรื่องอยู่วันนี้เราจะพามาดูโครงการคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมอยู่ในโซนพร้อมพงษ์เพชรบุรีกันครับโครงการนี้ก็คือสุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท39ซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์แฟลกชิพโครงการหนึ่งจากทางสุภาลัยนะครับที่มีมูลค่าโครงการกว่า 10,000 ล้านบาทครับนอกจากนี้ตัวโครงการยังมีขนาดใหญ่ซึ่งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ10 ไร่ครับทำให้ทางสุภาลัยใช้เวลาในการก่อสร้างเป็นเวลา3 ปีกว่าซึ่งปัจจุบันโครงการนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและมีห้องราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.5 ล้านบาทกับห้องไซส์ 39 ตารางเมตรครับโดยที่ตั้งโครงการนี้นะครับเขาจะอยู่ในซอยเพชรบุรี 38/1 ครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมมาจากทางถนนเพชรบุรีนะก็คือจุดสังเกตคือบริเวณปากซอยเนี่ยจะมีอาคารอีตันไทยตั้งอยู่นะครับเข้ามาภายในซอยเนี่ยประมาณ280 เมตรก็จะถึงตัวโครงการแล้วนะครับนอกจากนี้ครับซอยนี้เนี่ยนะครับก็ยังเป็นซอยที่สามารถไปทะลุออกยังโซนทองหล่อพร้อมพงษ์แล้วก็อโศกได้ด้วยครับโครงการนี้นะครับจะตั้งอยู่บนผืนที่ดินขนาดประมาณ10 ไร่ครับรูปแบบจะเป็นกลุ่มคอนโดมิเนียมไฮไรส์ที่มีส่วนของอาคารพักอาศัย4อาคารด้วยกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่อาคาร A ไปจนถึงอาคาร D นะครับมีจำนวนยูนิตพักอาศัยรวมทั้งหมด 1,046 ยูนิตครับนอกจากนี้จะมีการแยกส่วนของอาคารจอดรถมาอีก1อาคารนะครับลักษณะจะเป็นอาคารสูง9 ชั้นแล้วก็มีชั้นใต้ดินอีก1ชั้นครับสามารถจอดรถได้ 100% แบบไม่รวมซ้อนคันนะครับโดยปัจจุบันนี้มีการจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่45 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนครับรายละเอียดโครงการจุดอื่นๆจะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามพวกเราไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากโครงการเนี่ยเขาตั้งอยู่บนผืนที่ดินขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะดังนั้นเดี๋ยวพวกเรา2 คนจะค่อยๆอธิบายภาพรวมของโครงการให้คุณผู้ชมดูตามกันว่าเขาเป็นยังไงนะครับเริ่มจากส่วนของโครงการเนี่ยจะมีอาคารทั้งหมดอยู่5อาคารด้วยกันนะครับโดยทั้ง4อาคารเนี่ยที่เป็นอาคารสูงจะเป็นส่วนของอาคารพักอาศัยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีอีก1อาคารที่ถูกแยกออกไปเป็นส่วนของอาคารจอดรถนั่นเองนะครับแต่การออกแบบนี้จะเห็นว่าเขาจะมีส่วนของผืนที่ดินที่อยู่รอบๆอาคารเหลือค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งผืนที่ดินเหล่านี้ทางโครงการก็จะมีการจัดสรรเป็นส่วนของแลนด์สเคปสาธารณูปโภคหรือว่าพื้นที่ส่วนกลางต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนของถนนในโครงการนะครับสำหรับรถวิ่งหรือคนเดินก็ตามที่จอดรถของวิสิเตอร์นะครับรวมไปถึงพื้นที่สีเขียวที่อยู่ด้านในโครงการอย่างด้านหลังของพวกเราก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวจุดหนึ่งนะฮะที่เป็นจุดนำสายตาเข้าไปกลางที่ดินโครงการนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเรานับส่วนของพื้นที่สีเขียวในโครงการทั้งหมดนะฮะไม่ว่าส่วนของชั้นกราวหรือในตัวอาคารเนี่ยจะนับรวมๆกันได้ประมาณถึง3 ไร่เลยคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะฮะถ้าเราดูจากส่วนของผังที่ดินโครงการเนี่ยจะพบว่าการออกแบบวางตำแหน่งของอาคารของเขาเนี่ยจะมีการวางตำแหน่งให้แต่ละอาคารเนี่ยไม่บังกันก็คืออยู่กระจายกันไปและการออกแบบเนี้ยจะทำให้เกิดส่วนของพื้นที่ช่องลมระหว่างอาคารด้วยใช่ครับคือเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคือการที่เรามายืนอยู่ตรงนี้พี่ปั้นเสื้อเราก็พองหมดแล้วเราเริ่มพังหมดแล้วและอย่างหนึ่งจุดสังเกตที่ดีเลยก็คือต้นไม้ภายในโครงการอันนี้โครงการเขาตั้งใจเลยว่าส่วนใหญ่เขาจะเอาต้นหลิวมาลงนะครับซึ่งต้นหลิวเนี่ยนะครับจะเป็นต้นไม้ที่เขาจะพลิ้วไหวไปตามลมเวลามีลมพัดผ่านเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้นะครับภายในพื้นที่สวนแต่ละจุดที่อยู่ในพื้นที่ว่างระหว่างอาคารเนี่ยเขาจะมีการออกแบบแลนด์สเคปต่างๆแล้วก็นำพวกประติมากรรมตกแต่งที่มีการคำนึงถึงเรื่องของฮวงจุ้ยเข้ามาด้วยครับผมบางจุดเนี่ยก็จะมีพาวิลเลียนหรือว่าศาลานั่งเล่นที่ให้ลูกบ้านสามารถมาใช้งานได้แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับการออกแบบพื้นที่เหล่านี้เขาจะอ้างอิงไปกับรูปแบบของสถาปัตยกรรมทางฝั่งตะวันออกนะครับผมที่เขาต้องการจะให้บรรยากาศโดยรวมของโครงการตรงกับแนวคิดหลักของโครงการนี้ก็คือความเป็นโมเดิร์นออเรนทัลนั่นเองครับและตอนนี้นะครับพวกเรา2 คนก็ย้ายมาอยู่ที่พื้นที่ส่วนกลางหลักของโครงการนี้นะครับตำแหน่งของพื้นที่นี้นะเก้งจะอยู่ที่ชั้นบนสุดหรือว่าชั้น9ในส่วนของอาคารจอดรถนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งการที่เขามีการแยกส่วนของพื้นที่ส่วนกลางหลักสำหรับโซนกิจกรรมเนี่ยออกมาที่อีก1อาคารเนี่ยข้อดีของเขาก็คือในส่วนของอาคารเรสซิเดนต์หรือว่าอาคารพักอาศัยแต่ละอาคารเนี่ยเขาจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นไม่พลุกพล่านวุ่นวายนั่นเองนะฮะแต่ก็จะแลกมากับการใช้งานจะมีระยะการเดินไปใช้งานที่ไกลขึ้นนั่นเองซึ่งอันนี้ทางโครงการก็มองว่าฉันก็เลยอยากจะใส่เซอร์วิสอะไรสักอย่างมาให้นะฮะทั้งโครงการเขามีการใส่ส่วนของรถกอล์ฟมาให้คุณผู้ชมสำหรับลูกบ้านเวลามาจอดรถอยากจะกลับไปที่ส่วนของอาคารพักอาศัยก็สามารถเรียกใช้งานได้หรือลูกบ้านในแต่ละอาคารนะครับก็สามารถใช้งานบริการรถกอล์ฟจุดเนี้ยให้มาส่งที่พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ได้นั่นเองก็คือเป็นรถกอล์ฟที่จะให้บริการอยู่ภายในโครงการนั่นเองและนอกจากนี้นะครับจะมีอีก1รถบริการนะครับแต่ว่านี้จะเป็นการบริการไปนอกพื้นที่โครงการแล้วก็คือส่วนของรถตู้ได้เป็นเซอร์วิสนั่นเองลูกบ้านเนี่ยสามารถใช้งานรถตู้นี้เพื่อไปส่วนของรถไฟฟ้าตามจุดต่างๆได้เพียงแต่ว่าเส้นทางเนี่ย
ปัจจุบันทางโครงการเขากำลังวางแผนอยู่ว่าจะวิ่งเส้นไหนนั่นเองนะครับครับผมทีนี้มาดูเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางชั้นนี้บ้างนะครับพอเราขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น9เนี่ยนะคุณผู้ชมเดินมาตามทางเดินตรงนี้เรื่อยๆเขาจะมีแบบหลังคาคลุมเรียบร้อยเลยนะครับกันแดดกันฝนได้แล้วก็จะเจอกับพื้นที่ที่อยู่ outdoor ตรงนี้ก่อนพื้นที่ส่วนนี้ครับจะเป็นสระว่ายน้ำนะฮะสระว่ายน้ำของโครงการเนี้ยเขาจะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกตรงนี้ที่บริเวณต้นสระจะเป็นบ่อจากุซซี่ซึ่งขนาดใหญ่พอสมควรเลยคือมานั่งรวมๆกันได้แบบ 6-7 คนสบายๆเลยนะครับส่วนที่2จะอยู่ตรงกลางตรงนี้อันนี้จะขนาดใหญ่ขึ้นเป็นสระว่ายน้ำรูปวงรียาวๆหน่อยนะครับความยาวของสระตรงนี้ยาวที่สุดอยู่ที่ประมาณ28 เมตรความกว้างที่สุดประมาณสัก11 เมตรก็ว่ายออกกำลังกายสบายๆได้แล้วก็ยังมีอีกสระหนึ่งนะครับจะอยู่ทางด้านในสุดตรงนู้นจะเป็นสระว่ายน้ำของเด็กๆที่เขาจะแยกออกมาเลยนะครับโดยบริเวณนั้นเนี่ยนะครับจะมีผนังส่วนหนึ่งที่เขาตกแต่งด้วยรูปปั้นของ12นักสัตว์ด้วยเผื่อว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็มาเรียนรู้ได้นะครับแล้วก็บริเวณรอบๆสระเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะวางเป็นพวกพื้นที่นั่งเล่นต่างๆก็คือเป็นเตียงนอนอาบแดดฟิลแบบเดย์เบสอะไรอย่างงี้ให้มานั่งอาบแดดในเวลากลางวันหรือเย็นๆแดดร่มๆหน่อยก็มานอนเล่นตรงนี้ได้รวมถึงมีการปลูกต้นไม้ตกแต่งเอาไว้ด้วยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นต้นปาล์มนะครับบรรยากาศของพื้นที่ส่วนกลางบริเวณสระว่ายน้ำตัวนี้ก็จะดูมีความเป็นรีสอร์ทนิดหนึ่งนะครับใช่ครับคุณผู้ชมพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาจะมีพื้นที่โซน outdoor แล้วก็โซน indoor นะครับนอกจากนี้โซน outdoor ก็จะมีพื้นที่อื่นๆอีกอย่างเช่นพื้นที่ทางเดินเล่นที่อยู่รอบๆตัวอาคาร indoor นั่นเองแล้วก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยจะมีการกระจายไว้ตามจุดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นกลางแจ้งหรือว่าพื้นที่นั่งเล่นที่อยู่ภายใต้ชายคาสาระอเนกประสงค์ที่เมื่อกี้เราเดินผ่านมานะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่เป็นลักษณะของชิงช้าให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมานั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยครับถัดมานะครับเรามาดูพื้นที่ส่วนกลางที่อยู่อินดอร์กันบ้างนะครับผมโซนแรกที่ผมพามาดูเนี่ยเป็นโซนออกกำลังกายก่อนนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับผมส่วนแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่แบบห้องฟิตเนสที่ภายในเขาจะมีการวางเครื่องเล่นพวกคาร์ดิโอเวทเทรนนิ่งอะไรต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วคือลูกบ้านอ่ะสามารถมาใช้พร้อมๆกันได้ประมาณแบบ12-13 คนเลยนะจากขนาดของห้องแล้วก็จำนวนเครื่องเล่นต่างๆนะครับส่วนอีกห้องนึงก็คือจะอยู่ติดกันเลยก็คือห้องที่เราอยู่ตรงนี้อันนี้จะเป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์ที่เราสามารถจะจัดเป็นคลาสโยคะหรือว่าแบบคลาสเต้นแอโรบิกอะไรต่างๆก็ได้เขามีการใส่เสื้อโยคะไว้ให้แล้วลูกบ้านสามารถใช้งานได้แล้วก็ลูกบอลนี่ด้วยนะพี่ป้าลองสาธิตหน่อยได้ไหมครับเล่นไงครับอันนี้เล่นแบบนี้เก้งจริงเหรอเขาเล่นอย่างนี้จริงเหรอใช่จริงปะเนี่ยลดพุงนี่ไงอ๋อนี่ช่วยลดพุงได้คุณผู้ชมลองไปฝึกดูที่บ้านนะครับซึ่งห้องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาออกกำลังกายแล้วก็จองเป็นแบบ private class ได้เลยครับส่วนถ้าใครจะเข้าห้องน้ำเนี่ยก็คือจะอยู่ถัดไปใกล้ๆกันนะครับผมเขาจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงอยู่ซึ่งภายในเนี่ยเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับมีโซนล็อกเกอร์อะไรเตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีโซนของแบบห้องอาบน้ำมาให้ด้วยเผื่อมาเล่นน้ำหรือว่ามาฟิตเนสเหงื่อออกก็มาอาบน้ำตรงนั้นได้เป็นห้องน้ำฝ้าเพดานสูงและติดแอร์ให้ด้วยใช่ครับผมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยภายในของห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงเนี่ยเขาจะมีห้องซาวน่าไว้ให้ด้วยแยกกันเรียบร้อยแล้วครับถัดมาอีกโซนนึงนะครับโซนนี้จะเป็นโซนสำหรับสันทนาการกันบ้างนะครับคุณผู้ชมห้องนี้มีชื่อว่าห้องซูแลนด์นะฮะหรือว่าฟังก์ชันของเขาก็คือคิดรูมนั่นเองเก้งครับไปนั่งทำอะไรตรงนั้นครับนี่ไงครับผมมาเลี้ยงปูอยู่ฮะโอ้ไปเล่นหมีอยู่นั่นเองคุณผู้ชมห้องนี้ก็คือห้องเด็กเล่นนั่นเองคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาตกแต่งออกมาบรรยากาศได้ค่อนข้างน่าใช้งานมากๆเลยนะฮะที่ตามผนังนะฮะจะมีการเป็นเพ้นท์รูปของภูเขาต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆรวมไปถึงที่ฝ้าเพดานเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนการทำเป็นก้อนเมฆที่ล่องลอยอยู่ด้วยผมว่าเด็กๆชอบเลยใช่สีสันต่างๆมีการจัดวางเครื่องเล่นมาให้ที่มีเก้งไปเล่นมาแล้วใช่ครับแล้วมีมุมโต๊ะให้สำหรับขีดเขียนได้แล้วมีทั้งชิงช้าแล้วก็สไลเดอร์อยู่ภายในห้องด้วยนะครับรวมไปถึงตำแหน่งของห้องนี้จะอยู่ใกล้ๆกับส่วนของสระว่ายน้ำเด็กด้วยนะครับด้านนี้เขาบอกว่าพื้นที่ของโซนเด็กเนี่ยที่เขาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะอยู่ในแอเรียนี้ทั้งหมดเลยแต่ว่าสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีอีกห้องนึงที่อยู่ติดกันห้องที่อยู่ติดกันตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องที่มีชื่อว่าเกมรูมนะฮะจริงๆไม่ต้องเด็กก็ได้โตเหมือนพวกเราไม่อยากก็ได้นะฮะโดยภายในห้องเนี่ยจะมีโต๊ะหลักๆอยู่3ตัวด้วยกันจะมีโต๊ะฮอกกี้เทเบิลนะฮะแล้วก็โต๊ะฟุตบอลเทเบิลนะครับแล้วก็โต๊ะขนาดใหญ่สุดอีกโต๊ะนึงก็คือโต๊ะสนุกเกอร์นั่นเองนะครับซึ่งลูกบ้านเนี่ยก็สามารถมาใช้งานหรือว่าชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้นั่นเองครับ
นอกจากพื้นที่ส่วนกลางหลักที่เรา2คนพาคุณผู้ชมไปดูมาแล้วนะครับ ครับ ในแต่ละอาคารพักอาศัยทั้ง 4 อาคารเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นของตัวเองอยู่ด้วยนะครับผมเริ่มต้นที่ชั้น 1ก่อนนะครับก็คือจะมีล็อบบี้อยู่คือในทุกๆ อาคารที่เป็นส่วนพักอาศัยเนี่ยเขาก็จะมีล็อบบี้ของตัวเองแบบนี้ ใช่ ลักษณะการตกแต่งบรรยากาศต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยก็คือจะเป็นคอนเซปต์ของ Modern Oriental นะครับจากวัสดุต่างๆให้เราเห็นเนี่ยหลักๆเขาจะใช้เป็นลวดลายแบบหินธรรมชาตินะครับรวมไปถึงของที่ใช้ในการตกแต่งเนี่ยโทนสีเขาจะออกเป็นในโทนแบบเอิร์ธโทนสีน้ำตาลแล้วก็มีสีเงินกับสีทองเนี่ยผสมเข้ามาด้วยนะครับรวมถึงจะมีการใช้ลวดลายเส้นสายธรรมชาติต่างๆรวมไปถึงสัตว์มงคลต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาตกแต่งในบริเวณล็อบบี้ตรงนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมที่ชั้น1เนี่ยของอาคาร A แล้วก็อาคาร B ที่อยู่ฝั่งด้านหน้าเนี่ยนะครับทั้ง2อาคารเนี่ยจะมีร้านค้าอยู่ด้วยคือรวมกันทั้งหมดเนี่ยจะมี8ช็อปร้านค้าซึ่งทั้ง8ช็อปนี้เนี่ยนะครับเขาจะขายให้เป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลภายนอกนะที่สามารถที่จะมาค้าขายทำพาณิชยกรรมอะไรต่างๆได้นะครับซึ่งได้ข่าวมาว่าทั้ง8ช็อปนี้ก็ขายได้หมดแล้ว โซเอาไปหมดแล้ว โซเอาไปหมดแล้วคือจะมีร้านอะไรมาเปิดบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามต่อไปนะครับ แล้วถัดมาจากโซนพื้นที่ล็อบบี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ซ้ายมือของเก้นะ ตรง ครั นี้ บคุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้จะเป็นโซนของพื้นที่โถงลิฟต์ ครับ เพียงแต่ว่าเราจะเห็นว่าเขามีการกั้นส่วนของประตูเพิ่มขึ้นมาอีกจุดหนึ่งอันเนี้ยเขาจะเป็นระบบการแอสเซทเข้าออกอีกจุดหนึ่ง ครับ จะเป็นการคัดกรองเฉพาะลูกบ้านในการขึ้นไปส่วนห้องพักอาศัยเท่านั้นนะครับ ใช่ครับ ซึ่งระบบการเข้าออกในตรงจุดเนี้ยจะเป็นระบบแบบ 3 in 1 เก้ง ยังไง ก็คือ บ้าง ใช้ได้ทั้ง finger scan อ่า key card asset ครับ แล้วก็ face scan นะครับ อ่า ซึ่งจะเป็นการช่วยลดในเรื่องของการสัมพันธ์นั่นเองครับคุณผู้ชม ใช่ครับอย่างเมื่อกี้พี่ป้านผมไปลงทะเบียนเฟสสแกนมาแล้วนะเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับว่าประตูเปิดไหม เป็นไงครับ นี่ไง อ่ะเปิดเรียบร้อยแล้ว ผมเดินผ่านปุ๊บก็ประตูเปิดเลย ดีนะ ก็เข้าไปถึงส่วนของโถงลิฟต์แล้วนะครับ ใช่รวมไปถึงตอนออกด้วยนะเก้งตอนออกเนี่ยเราก็ไม่ต้องสัมผัสเช่นเดียวกันมันจะเป็นระบบเรียกว่าเซ็นเซอร์อัตโนมัติก็แค่เอามือไปอ้างๆใกล้ๆอ่ะประตูก็สามารถเปิดได้แล้ว แล้วพอเราเข้ามาในพื้นที่โถงลิฟต์ตรงนี้จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็เป็นโซนเมลบ็อกซ์ลูกบ้านก็สามารถมาเช็คจดหมายอะไรต่างๆตรงพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับและที่ชั้นด้านบนสุดของทุกๆอาคารนะครับเพราะจะมีอีกหนึ่งพื้นที่ส่วนกลางก็คือพื้นที่สกายลาวนั่นเอง ใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะจัดออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยครับ ไปครับ ขึ้นมาที่ชั้นบนสุดของอาคารนี้นะฮะห้องนี้ก็คือห้องสกายลาวนั่นเองคุณผู้ชมครับซึ่งฟังก์ชันสกายลาวเนี่ยจะมีแบบนี้ในทุกๆอาคารเลยนะที่ชั้นบนสุดของแต่ละอาคารนั่นเองครับโดยลักษณะของห้องเนี่ยจะเป็นห้องที่เป็นเหมือนกับครึ่งวงกลมนะฮะโดยพื้นที่ครึ่งวงกลมทั้งหมดเนี่ยเขาจะทำเป็นส่วนของช่องเปิด หรือว่าเป็นกระจกขนาดใหญ่ทั้งหมดเลยทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยสามารถส่องผ่านเข้ามาในพื้นที่ฟังก์ชันนี้ได้ค่อนข้างมากรวมไปถึงลูกบ้านก็สามารถรับวิวภายนอกได้ด้วยนั่นเองนะฮะและในพื้นที่ห้องนี้นะครับเขาจะมีการใส่พวกชุดโต๊ะเก้าอี้โซฟาต่างๆไว้อยู่กระจายตามมุมต่างๆลูกบ้านก็สามารถใช้งานพร้อมกันได้หลายจุดด้วยนะครับรวมไปถึงจะมีส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำแยกชายหญิงให้สามารถใช้งานได้ด้วยครับใช่ครับแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แต่ภายในห้องนะครับจะมีทางเดินนะสามารถเดินออกไปเชื่อมโยงกับพื้นที่ภายนอกได้ ซึ่งพื้นที่ภายนอกเนี่ยเขาจะจัดเป็นพื้นที่ทางเดินนั่งเล่นแล้วก็สวนต่างๆ ที่สามารถเดินวนได้รอบเลยนะครับทุกบ้านเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาแล้วก็ชมวิวกรุงเทพในมุมสูงได้ 360 องศาเลยคุณผู้ชม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการจัดผังของแต่ละอาคารนะครับแล้วก็วิวจากห้องพักอาศัยกันบ้างว่าแต่ละอาคารเนี่ยเขามีความแตกต่างกันยังไงคุณผู้ชมครับผมขอเริ่มจาก2ตึกที่อยู่ด้านหน้าติดถนนด้านหน้าโครงการก่อนทั้ง2ตึกเนี่ยจะเป็นตึก A แล้วก็ตึก B ดูจากด้านหน้าเนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนตึกแฝดกันเลยจริงๆแล้วการจัดวางเลเยอร์ต่างๆข้างในก็เหมือนกันเลยเก้งแต่ว่าจะมีการแค่ฟิปตำแหน่งกับด้านเท่านั้นเองนะครับทั้ง2ตึกนี้จะสูงอยู่ที่25 ชั้นเป็นตึกรูปทรงตัว I นะครับที่พี่ข้อพอแฟนเนี่ยจะเริ่มมีห้องพักอาศัยตั้งแต่ชั้น2ไปจนถึงชั้น 19 จะมีจำนวนยูนิตห้องพักอาศัย 14 ยูนิตต่อชั้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งตั้งแต่ห้องชั้น 20 เป็นต้นไปเนี่ยขนาดของห้องเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็นประมาณห้องไซส์ 100 ตารางเมตรเป็นต้นไปนั่นเองนะฮะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของวิวห้องพักอาศัยกันบ้างนะครับทั้งฝั่งของอาคาร A และอาคาร B นะด้านหน้าโครงการก็คือทิศตะวันตกนะครับโดยส่วนใหญ่กว่า 70% จะเป็นวิวที่ค่อนข้างเปิดโล่งไปทางฝั่งของมสวนะจะเห็นเรียบคลองแสนแสบมุ่งหน้าไปทางอโศกด้วยนะครับแต่ว่าอีกประมาณสัก 30% เนี่ยจะมีโครงการคอนโดเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามที่สูงประมาณสัก 29 ชั้นนะครับทีนี้ถัดมานะครับจะมีห้องพักอาศัยอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งด้านในโครงการซึ่งจะเป็นฝั่งทิศตะวันออกนั่นเองนะฮะฝั่งทิศตะวันออกทั้ง A และ B มีความแตกต่างกันเหมือนกันนะครับอย่างอาคาร A เนี่ยจะเป็นการหันเข้ามาด้านในที่เห็นส่วนของอาคาร D Dock นะฮะเพียงแต่ว่าเขาจะมีการเว้นส่วนของระยะห่างระหว่างอาคารเนี่ยค่อนข้างเยอะคือประมาณสัก40 เมตรกว่านั่นเองนะฮะส่วนของฝั่งอาคาร B เนี่ยจะเป็นตั้งแต่ชั้น 9 ขึ้นไปอ่ะจะเป็น City View ที่เปิดค่อนข้างโล่งเลยนะครับไม่มีตึกสูงนี่อยู่ในระยะประชิดใกล้ๆเลยครับส่วนอาคาร C แล้วก็อาคาร D นะครับจะเป็น2อาคารที่มีการวางผังเหมือนกันเพียงแต่จะแตกต่างกันที่การวางทิศทางของตัวอาคารเท่านั้นเองนะครับ
โดยถ้าดูจาก typical floor plan นะครับที่อาคาร C และอาคาร D เนี่ยนะครับผมก็จะได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นจากจำนวนยูนิตต่อชั้นที่มากสุดอยู่ที่ 10 ยูนิตเท่านั้นนะครับแล้วก็การออกแบบทางเดินภายในอาคารเนี่ยจะเป็นแบบ single load corridor ก็คือเวลาเราเปิดประตูออกมาจากห้องพักอาศัยเราจะไม่เจอกับเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามก็ทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าลักษณะของทางเดินที่เป็น single load แบบนี้นะครับจะทำให้ไม่มีช่องเปิดอยู่ภายในดังนั้นเนี่ยในเวลากลางวันก็อาจจะต้องเปิดไฟช่วยเอานะครับส่วนที่ชั้น 20 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องที่ไซส์ใหญ่มากขึ้นจำนวนยูนิตต่อชั้นก็จะน้อยลงไปอีกนะครับผมแต่ถ้าถัดไปที่ชั้น 32 ไปจนถึงชั้น 34 เนี่ยนะครับจะมีห้องไซส์ใหญ่พิเศษอย่างเพนท์เฮาส์เข้ามาด้วยครับเป็นห้อง 4 ห้องนอนขนาด 355 ตารางเมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นห้องขนาดใหญ่ที่หาได้ยากในโซนนี้นะครับโดยทั้งอาคาร C และอาคาร D นะครับจะออกแบบให้มีห้องพักอาศัยเนี่ยหันหน้าออกไปรับวิวทั้ง 4 ทิศเลยครับโดยส่วนใหญ่นะครับเกือบจะทุกฝั่งเลยเนี่ยจะได้รับซิตี้วิวที่ค่อนข้างเปิดโล่งคุณผู้ชมโดยเฉพาะอาคาร C นะครับที่ตำแหน่งจะอยู่ตรงกึ่งกลางที่ดินโครงการแล้วก็อยู่ระหว่างช่องว่างของแต่ละอาคารพอดีครับสำหรับห้องพักอาศัยของโครงการนี้นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ห้อง one bedroom ไปจนถึงห้อง 4 bedroom แบบ penthouse ครับโดยจะมีช่วงขนาดของพื้นที่ใช้สอยอยู่ตั้งแต่ 39 ตารางเมตรไปจนถึง 355 ตารางเมตรครับปัจจุบันเนี่ยจะมีราคาเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ 130,000 บาทต่อตารางเมตรครับซึ่งจะเห็นได้ว่าห้องแต่ละประเภทของโครงการนี้นะครับจะมีขนาดที่ค่อนข้างหลากหลายเยอะทีเดียวครับโดยห้องพักอาศัยนะครับจะแบ่งออกเป็น 4 หมวดใหญ่ๆนะฮะก็คือห้อง typical ห้อง presidential ห้อง oriental แล้วก็ห้อง penthouse ครับซึ่งแต่ละแบบที่กล่าวมาเนี่ยก็จะได้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานในตัวห้องที่แตกต่างกันด้วยครับสำหรับห้องตัวอย่างห้องแรกที่เราจะพามาดูนะครับจะเป็นห้อง one bed ขนาด 47 ตารางเมตรราคาเริ่มต้นของห้องนี้ไซส์นี้ก็คือจะอยู่ที่ 6.15 ล้านบาทนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพูดถึงมาตรฐานของห้องทั่วไปก่อนก็คือรูปแบบการขายเขาจะเป็นขายแบบ fully fittedก็คือจะให้มาเป็นพวกชุดบิวอินของครัวนะครับผมแล้วก็สุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำรวมถึงติดแอร์เนี่ยเป็นแอร์รูปแบบคอนซีลทั้งส่วนของ living area แล้วก็ห้องนอนด้วยนะครับส่วนผนังเนี่ยก็จะมีการติด wallpaper ไว้ให้เป็นมาตรฐานเลยนะครับถัดมาดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างเริ่มต้นที่ประตูเข้าก่อนนะฮะประตูจะได้เป็นประตูรูปแบบนี้เลยนะเป็นลายไม้แล้วก็มีตาแมวอยู่ตรงนี้รวมถึงตัวที่เป็นดิจิตอลดอร์ล็อกอันนี้นะครับจะได้เป็นของ Samsung ซึ่งใช้ได้4ระบบเลยก็คือ finger scan ก็ได้ key card ก็ได้กดรหัสหรือว่าจะใช้กุญแจก็ได้นะครับผมแล้วพอเราเข้ามาภายในห้องปุ๊บพื้นที่แรกที่จะเจอก็จะเป็นโถง common area ตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเป็นห้อง standard หรือห้องเปล่าๆเนี่ยก็คือจะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมาให้นะครับแต่ว่าห้องตัวอย่างเขาแต่งมาให้ดูว่าพื้นที่แรกตรงนี้เราสามารถจะวางเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวตรงนี้ได้ขนาด4ที่นั่งเลยนะครับผมเผื่อมีเพื่อนมาหาก็มานั่งรวมกันตรงนี้ได้หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่นั่งทำงานไปด้วยเลยก็ได้ใช่แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยที่เวลาคนเข้ามาภายในห้องเรามักจะเจอปัญหาว่าไม่มีพื้นที่เก็บรองเท้านะฮะแต่ว่าห้องนี้มีพื้นที่เพียงพอก็คือด้านหลังตรงนี้ใช่ไหมใช่จะเป็นพื้นที่ผนังแบบทึบๆแบบนี้คุณผู้ชมเราสามารถจะบิ้วเป็นส่วนหนึ่งเป็นตู้โชว์ของก็ได้แล้วส่วนด้านล่างอ่ะเราเก็บรองเท้าไปใช่ครับแล้วตำแหน่งตรงนี้อยู่ใกล้กับประตูด้วยบางทีเช้าเราอยากจะออกไปทำงานแล้วจะใส่รองเท้าเนี่ยก็หยิบรองเท้าตรงนี้มาแล้วก็เลื่อนเก้าอี้มาตรงนี้ก็ได้นั่งใส่รองเท้าอะไรไปนะครับผมแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยครับผมทีนี้ทางฝั่งขวามือนะครับพื้นที่ตรงนี้เขาจะมีการทำเป็นส่วนของพื้นที่ครัวให้ซึ่งพื้นที่ครัวที่นี่จะเป็นส่วนของครัวปิดนั่นเองนะครับรูปแบบการปิดเนี่ยเขาจะใส่มาเป็นบานกระจกประตูบานเลื่อน3 ตอนแบบนี้นะฮะเวลาเราทำอาหารจริงจังอ่ะก็กั้นโซนไปกลิ่นควันเนี่ยจะได้ไม่ไปรบกวนส่วนของพื้นที่โถงด้านนอกนั่นเองนะครับทีนี้อยากให้ดูส่วนของพื้นนิดนึงคุณผู้ชมพื้นในตรงโซน living กับโซนครัวเนี่ยจะเป็นพื้นแบบเดียวกันก็คือเป็นพื้นกระเบื้องพอชเลนแผ่นใหญ่80 คูณ 80 เซนเพียงแต่ว่าในส่วนของห้องโถงเนี่ยเขาจะเป็นพื้นแบบเงานะฮะแต่ว่าในส่วนของห้องครัวเนี่ยเขาจะเป็นพื้นแบบด้านเวลาเดินเนี่ยก็จะกันลื่นได้ส่วนหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับส่วนด้านในห้องนี้นะฮะรูปทรงของเขาเนี่ยจะเป็นรูปทรงตัว L คุณผู้ชมพื้นที่ทางฝั่งขวามือของผมเนี่ยเขาจะมีการวางเข้าไปให้ตรงจุดเนี่ยจะมีการใส่พวกระบบเดินท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้เอาไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้านั่นเองนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้เราก็เหลือทำเป็นชุดตู้ที่สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆในการซักผ้าหรือว่าเก็บผ้าได้บางส่วนที่ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนด้านในตรงนี้ทางตรงๆเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทางครัวทั้งหมดเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เขาเว้นให้ดูว่าสำหรับวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆได้นะฮะยังเหลือพอจะขยายได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าด้านในสุดเนี่ยจะเป็นโซนพื้นที่ทำอาหารแล้วนะครับซึ่งทางฝั่งเคาน์เตอร์ทางฝั่งเนี่ยทางโครงการเตรียมอุปกรณ์หน้าตาต่างๆหลักๆไว้คร่าวๆคือเป็นแบบนี้เลยเริ่มจากด้านบนก่อนแล้วกัน
ด้านบนเนี่ยจะเป็นชุดตู้แขวนผนังต่างๆนะหน้าบานเนี่ยจะเป็นส่วนของไฮกอสสีครีมนะฮะมีการทำซอสล่องมือจับการเปิดไว้ให้แบบนี้ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นซอฟต์โค้ดด้วยนั่นเองนะครับส่วนของผนังด้านข้างเนี่ยจะมีการติดตั้งส่วนของแบ็กสเปรไปให้ซึ่งจะเป็นส่วนของกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับเวลาเราทำอาหารเนี่ยเราก็เอาพวกผ้าชุบน้ำต่างๆเนี่ยมาเช็ดพวกคราบน้ำมันออกได้ค่อนข้างง่ายนะครับท็อปครัวจะเป็นท็อปครัวหินสังเคราะห์สีขาวนะฮะฝั่งหนึ่งจะเป็นพื้นที่อ่างล้างจานแล้วก็ฝั่งทางซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นจุดที่เตรียมติดตั้งพวกตัวฮอปฮูดไว้ให้นะครับซึ่งอันเนี้ยทางโครงการไม่ได้ให้มาเราก็อาจจะไปซื้อในยี่ห้อที่เราชอบเพิ่มเติมเองก็ได้เพียงแต่ว่าโครงการเขาจะมีการเดินส่วนของระบบท่อตรงนี้ไว้ให้ถ้าเราไปซื้อตัวที่ดูดอากาศเนี่ยระบบท่อตรงนี้จะเป็นหมุนออกไปภายนอกนั่นเองนะครับส่วนพื้นที่ด้านล่างนะครับตรงนี้เราจะสามารถใส่พวกตู้อบหรือว่าไมโครเวฟได้แล้วก็จุดอื่นๆในตรงนี้จะเป็นส่วนสำหรับการเก็บของในพื้นที่ครัวนั่นเองครับย้อนกลับมาตรงพื้นที่โถงรวมนะครับผมมาดูฝั่งด้านในตรงนี้บ้างตรงนี้จะเป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีซึ่งจะมีระยะดูทีวีนะครับผมจากผนังถึงผนังเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3เมตรแต่ถ้านั่งดูทีวีจริงๆก็ลดมาอีกสัก50เซนก็อยู่ประมาณ2เมตรครึ่งก็เหมาะกับการติดตั้งทีวีขนาดประมาณ 40-50 นิ้วไม่เกินนี้นะครับผมข้อดีก่อนพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้จะมีเรื่องของความลึกของตัวห้องตรงนี้นะครับที่ค่อนข้างจะลึกพอสมควรเราสามารถจะวางโซฟาตัวยาวๆได้อย่างห้องตัวอย่างเนี่ยวางเป็น3ที่นั่งอันนี้3ที่นั่งเหรอใช่ก็คือนั่งได้ประมาณ3คน2ที่3แบบกว้างๆหน่อยแต่จริงๆอ่ะพื้นที่ด้านข้างผมยังเหลืออยู่จะวางเป็นโซฟายาวๆ4ที่นั่งอะไรก็ได้เผื่ออยากนอนเล่นอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนตรงฝ้าเพดานจุดนี้เนี่ยนะครับโครงการเขาจะมีการดรอปฝ้าหลุมไว้ให้ด้วยเผื่อใครที่เป็นสายแต่งห้องเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำไฟหลืบต่างๆตกแต่งให้ห้องดูมีมิติดูสวยงามมากขึ้นได้ครับแล้วก็พื้นที่นั่งเล่นดูทีวีตรงนี้เนี่ยยังเชื่อมโยงไปกับระเบียงภายนอกตรงนี้ด้วยนะพี่ป้านจะมีกระจกบานเลื่อนเป็นประตูบานเลื่อนกั้นอยู่นะครับเวลาออกมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเราจะได้ระเบียงกว้างทีเดียวนะครับผมเนื่องจากว่าระเบียงตรงนี้จะไม่ใช่ระเบียงสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่จะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เป็นระเบียงโค้งยื่นออกไปฝั่งด้านหน้าด้วยทำให้พื้นที่ตรงนี้จะมีความกว้างมากขึ้นถ้าใครไม่ได้ทำเป็นระเบียงส่วนตากเสื้อผ้าเนี่ยเราสามารถที่จะเอาโต๊ะเก้าอี้ชุดเล็กๆเนี่ยมาวางตรงนี้ให้เป็นส่วนนั่งเล่นตรงระเบียงภายนอกตรงนี้ได้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้จะเป็นตำแหน่งของ condensing unit ซึ่งห้องนี้จะมีอยู่2ตัวทางโครงการเขาจะติดตั้งกริลเป่าลมร้อนไปภายนอกให้เรียบร้อยแล้วก็บริเวณด้านล่างตรงนี้จะมีก๊อกน้ำให้สามารถใช้งานได้ด้วยครับกลับมาที่ส่วนตรงกลางห้องกันบ้างนะครับจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เขาจะมีการออกแบบส่วนของโถงทางเดินเว้าเข้ามานิดนึงคุณผู้ชมซึ่งด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นว่ามีส่วนของประตูอยู่2ชุดด้วยกันทางฝั่งขวามือของผมอันนี้คือห้องนอนฮะแล้วก็ด้านหลังของผมก็คือห้องน้ำนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ออกแบบให้ห้องน้ำเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับห้องนอนเวลากลางคืนออกมาใช้งานจะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายด้วยแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะมีการใช้แชร์ร่วมกันกับพื้นที่โถงด้านนอกนั่นเองนะครับส่วนด้านในห้องน้ำนะครับอันดับแรกเนี่ยขอพูดถึงตรงทางเข้าก่อนเลยนะฮะเขาจะมีการใส่เป็นธรณีหรือว่าเคิร์ฟเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณสัก4 เซนติเมตรซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการกระเซ็นเวลาทำความสะอาดเนี่ยน้ำข้ามโซนระหว่างพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็ภายในห้องน้ำนั่นเองนะครับด้านในห้องน้ำเนี่ยมูดแอนด์โทนบรรยากาศของเขาเนี่ยจะเป็น black and white หรือว่าเป็นโทนขาวดำเป็นหลักนะครับตรงนี้จะมีส่วนของอ่างล้างหน้าแล้วก็โถสุขภัณฑ์ของยี่ห้อคอตโต้นะครับพื้นที่รอบๆอ่างใส่เป็นเคาน์เตอร์หินแกรนิตสีดำไว้ให้เอาไว้สำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการใช้ในห้องน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็มีการติดตั้งปลั๊กไฟมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ด้านล่างเนี่ยจะมีชุดตู้เก็บของใต้อ่างอีกอันนึงนะฮะก็มองเข้าไปเห็นว่ามีการเดินระบบท่อน้ำร้อนในห้องน้ำแห่งนี้ไว้ด้วยจะให้เป็นของยี่ห้อสตีเวลนั่นเองนะครับแล้วก็ทางฝั่งซ้ายมือผมตรงนี้จะเป็นโซนเปียกหรือว่าพื้นที่อาบน้ำฮะเขาจะมีการใส่กระจกฉัดกั้นอาบน้ำเป็นกระจกนิรภัยมาให้ส่วนด้านในพื้นที่อาบนะครับก็จะมีทั้งแฮนด์ชาวเวอร์แล้วก็เลนชาวเวอร์ติดตั้งมาให้รวมไปถึงจะมีพื้นที่นั่งอาบด้วยที่เราสามารถนั่งอาบน้ำหรือว่าขัดเนื้อขัดตัวล้างเท้าได้ค่อนข้างสะดวกนั่นเองครับถัดมานะครับมาดูส่วนของห้องนอนกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่วัสดุพื้นก่อนวัสดุพื้นเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไปคุณผู้ชมพื้นภายในห้องนอนจะเป็นพื้น Engineering Wood นะครับผมก็จะมีสัมผัสที่ดูนุ่มนวลมากขึ้นกว่าพื้นกระเบื้องทั่วๆไปนะครับแล้วก็ช่องแสงหลักๆภายในห้องนอนเนี่ยจะมาจากฝั่งนี้คุณผู้ชมซึ่งเราจะได้เป็นช่องแสงแบบ Full Height เลยนะสูงถึงฝ้าเพดานแล้วก็เป็นแบบเต็มพื้นที่ผนังฝั่งนี้ไปเลยนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นกระจกแบบบานฟิกแล้วก็ทั้ง2ข้าง2ฝั่งตัวนี้จะเป็นกระจกบานกระทุ้งที่เราสามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้เวลาทำความสะอาดห้องนอนก็เปิดระบายฝุ่นอะไรต่างๆได้นะครับส่วนการจัดเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นห้องมาตรฐานเราจะได้เป็นห้องเปล่าๆนะครับแต่ห้องตัวอย่างเขาจัดให้ดูว่าขนาดเตียงที่เหมาะสมก็คือประมาณนี้ครับเป็นเตียง Queen Size ขนาด5 ฟุตนะครับจะมีระยะเหลือทั้ง2ข้างให้เดินได้สะดวกแล้วก็มีพื้นที่ฝั่งหนึ่งทำเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้ส่วนผนังทางด้านนี้นะครับก็สามารถติดเป็นทีวีติดผนังนอนดูปลายเตียงได้ครับ
ส่วนห้องตัวอย่างอีกห้องหนึ่งที่พวกเรา2คนจะพามาดูนะครับห้องนี้ก็คือห้อง two bedroom ขนาดอยู่ที่77ตารางเมตรปัจจุบันเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9.56 ล้านบาทคุณผู้ชมซึ่งเวลาเราเข้าห้องมาแล้วนะฮะส่วนแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่โถง common area คล้ายๆกับห้องแรกที่เราพาไปดูนั่นเองนะครับจุดที่แตกต่างก็คือตรงนี้จะมีความกว้างของห้องเพิ่มมากขึ้นนะฮะฟังก์ชันหลักๆของเขาเนี่ยเขาจะมีพวกโต๊ะรับประทานอาหารกับพื้นที่นั่งเล่นเช่นเดียวกันนะครับแต่พอในห้องเนี่ยเขาจะมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมพื้นที่ทางเดินตรงเนี้ยเขาจะมีโฟล์ในการเดินได้ค่อนข้างดีกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูมุมนี้สักนิดหนึ่งนะครับโดยพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งของประตูทางเข้าห้องนะฮะเราจะเห็นว่าพื้นที่ด้านข้างเนี่ยก็ยังสามารถทำเป็นชั้นวางตู้เก็บรองเท้าได้นะครับส่วนทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีบานประตูอยู่ชุดหนึ่งอันนี้ก็คือตำแหน่งของห้องครัวปิดนั่นเองนะครับซึ่งในห้องครัวห้องเนี่ยจะมีความแตกต่างจากห้องก่อนหน้านี้เล็กน้อยด้วยรูปทรงของเขานั่นเองนะครับโดยฟังก์ชันภายในหลักๆเนี่ยก็ยังสามารถวางเครื่องซักผ้าได้เป็นแพนทรีครัวนะฮะแต่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวแบบนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างเพิ่มขึ้นมาก็คือในครัวปิดห้องนี้นะฮะจะมีการใส่พื้นที่ระเบียงภายนอกมาให้ด้วยนะครับซึ่งเวลาเราทำอาหารเสร็จเนี่ยเรายังสามารถเปิดเจ้าประตูบานเนี่ยช่วยระบายกลิ่นควันหรืออากาศออกไปยังพื้นที่ภายนอกได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านนอกของพื้นที่ระเบียงเนี่ยก็จะมีการติดตั้งตัวที่แขวน condensing unit air รวมไปถึงเราสามารถตากผ้าจากระเบียงตรงนี้ได้นะครับซึ่งการที่เขามีระเบียงพื้นที่ภายนอกตรงนี้มาอีกจุดหนึ่งนะฮะจะทำให้พื้นที่ระเบียงส่วนตรงใกล้ๆกับพื้นที่นั่งเล่นน่ะตรงนั้นเราสามารถใช้งานเป็นพื้นที่พักผ่อนหรือว่าเพิ่มเป็นพื้นที่สีเขียวแบบจริงจังได้เลยนะครับต่อกันด้วยส่วนของห้องนอนกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปว่าห้อง type นี้จะมีทั้งหมด2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับตำแหน่งห้องนอนเขาจะอยู่ในโซนเดียวกันเลยก็คือซ้ายมือของผมตรงนี้กับด้านหลังของผมตรงนี้จะเป็นห้องนอนทั้ง2ห้องนะครับส่วนด้านขวามือตรงนี้นะครับเปิดเข้าไปก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำห้องนี้ครับจะเป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนที่2มาใช้งานได้รวมไปถึงบางทีเรามีพ่อแม่มาหาเพื่อนมาเยี่ยมนะครับเขาก็สามารถที่จะเดินเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านห้องนอนเลยส่วนห้องนอนใหญ่หรือว่าห้องนอนหลักของห้องไทป์นี้จะอยู่ทางด้านนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูหน่อยภายในห้องนี้นะครับจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับซึ่งเรื่องของสเปคของหรือว่าการจัดเลเยอร์ต่างๆในห้องน้ำจะใกล้เคียงกับห้องน้ำเมื่อกี้นี้เลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเนื่องจากว่าตำแหน่งห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ตรงมุมพอดีดังนั้นภายในห้องน้ำห้องนี้นะครับก็จะมีช่องเปิดที่เป็นกระจกบานกระทุ้งนะครับสามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้ด้วยนะถัดมาครับมาดูด้านในห้องนอนส่วนที่เป็นเตียงนอนกันบ้างนะครับเนื่องจากว่าตำแหน่งห้องมุมอย่างที่ผมบอกนะครับเราจะได้ช่องแสงเนี่ยอยู่2ฝั่งก็คือฝั่งทางด้านหัวนอนตรงนู้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งด้านนี้เนี่ยจะเป็นประตูที่เป็นประตูกระจกบานเลื่อนสามารถที่จะเปิดออกไปเชื่อมโยงกับพื้นที่ระเบียงได้ดังนั้นเนี่ยระเบียงอันนี้ก็คือจะเป็นระเบียงจุดที่3แล้วนะครับซึ่งข้อดีของการมีระเบียงภายในห้องนอนจริงๆแล้วผมมองว่าเป็นระเบียงที่มีความเป็นส่วนตัวมากบางทีเราสามารถจะเอาไว้ตากพวกเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆของเราได้หรือว่าบางคนอยากจะเสริมสร้างบรรยากาศภายในห้องนอนให้มีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นเราอาจจะเอาพวกกระถางต้นไม้ต่างๆเนี่ยมาปลูกบริเวณนี้เพื่อเพิ่มบรรยากาศให้กับห้องนอนเราได้นะครับทำเลที่ตั้งของโครงการสุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท 39 นะครับตั้งอยู่ในซอยเพชรบุรี 38/1 โดยถ้าเราเข้ามาจากถนนเพชรบุรีเนี่ยจะมีระยะทางอยู่ที่ประมาณ 280 เมตรครับและนอกจากนี้นะครับซอยเพชรบุรี 38/1 เนี่ยยังเป็นเส้นทางที่สำคัญที่ทำให้เราสามารถเดินทางไปใจกลางเมืองจุดอื่นๆได้เช่นทองหล่อพร้อมพงษ์แล้วก็อโศกครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทได้เลยนะฮะซึ่งคนในละแวกนี้จะรู้จักเส้นทางลัดจุดนี้กันดีก็คือลูปของซอยสวัสดีครับแต่ว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยจะเป็นเส้นทางแบบวันเวย์นะครับก็อาจจะต้องมาศึกษาเส้นทางกันนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาในการเดินทางไปได้เยอะครับความน่าสนใจอีกอย่างของทำเลโครงการนี้ก็คือในการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวโครงการนั้นอยู่ใกล้กับจุดขึ้นและลงทางด่วนศรีรัตน์บนถนนเพชรอุทัยที่อยู่ใกล้ๆกันครับโดยระยะห่างจากตัวโครงการไปทั้งด่านขาขึ้นแล้วก็ขาลงตรงด่านอโศกเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ1 กิโลเมตรครึ่งเท่านั้นครับส่วนของรถไฟฟ้านั้นการจะไปใช้งานนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ในระยะของการเดินไปใช้งานนะครับจะต้องมีการต่อรถสัก1ต่อนะฮะโดยจะมีให้เลือกทั้งส่วนของ MRT เพชรบุรีนะครับระยะทางประมาณ 1.3 กิโลเมตรหรืออีกแห่งหนึ่งก็คือ BTS สถานีพร้อมพงษ์ระยะห่างจากโครงการประมาณ 1.8 กิโลเมตรครับหรืออีกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็คือการเดินทางทางเรือครับโดยใกล้ๆกับโครงการบริเวณหลังตึกอีตันไทยนะครับจะมีท่าเรืออีตันไทยของเรือโดยสารคลองแสนแสบตั้งอยู่นะครับที่เราสามารถใช้งานเพื่อไปทางโซนอโศกประตูน้ำหรือพญาไทได้อีกด้วยนะครับ
ส่วนความอุดมสมบูรณ์นะครับแค่ในตัวซอยของเพชรบุรี 38/1 แล้วก็ลูปซอยสวัสดีใกล้ๆเนี่ยก็จะมีร้านอาหารทั้งร้านไทยญี่ปุ่นนานาชาติรวมถึงมินิมาร์ทแล้วก็มาร์เก็ตเล็กๆให้เลือกมากมายอยู่แล้วนะครับรวมถึงมีเส้นทางลัดที่ทำให้เราสามารถไปเชื่อมโยงกับซอยทองหล่อฝั่งเลขคี้ได้ง่ายซึ่งจะเป็นโซนทองหล่อที่มีเหล่าคอมมูนิตี้มอลล์เนี่ยให้เลือกหลากหลายและเป็นโซนที่หลายๆคนเนี่ยนิยมไปแฮงเอาท์กันในช่วงค่ำๆด้วยนะครับใกล้ๆกันครับก็จะมีสถานศึกษาขึ้นชื่ออย่างมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์นะครับหรือมสวและก็โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรรวมไปถึงโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังอีกหลายแห่งให้สามารถเลือกใช้งานได้ด้วยครับแต่ถ้าอยากไปเดินห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าใหญ่ๆเนี่ยนะครับตรง BTS พร้อมพงษ์จะมี2ห้างดังใหญ่ๆของ The Mall Group ตั้งอยู่นะครับก็คือ The Emporium และก็ The M Quartier แล้วก็จะมีอีกโปรเจกต์อย่าง The M Sphere ที่กำลังก่อสร้างอยู่มาเกิดขึ้นใกล้ๆด้วยครับสรุปภาพรวมของโครงการนี้นะครับอันดับแรกผมขอพูดถึงเรื่องของราคาและทำเลก่อนนะครับคนที่มองหาโครงการนี้นะฮะทำเลของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่ในโซนของเพชรบุรีแล้วก็พร้อมพงษ์ก็เพราะว่าถนนด้านหน้าโครงการของเขาเนี่ยสามารถเชื่อมโยงทั้ง2อันนี้ได้นั่นเองหรือจะไปทองหล่ออโศกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าระยะทางของโครงการเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กับแนวของรถไฟฟ้าในระยะจะเดินไปใช้งานนะฮะทำให้ราคาของเขาเนี่ยจะมีในเรื่องของราคาที่ถูกลงมานะครับปกติคอนโดที่อยู่ใกล้แนวรถไฟฟ้าแบบเดินไปใช้งานได้ณวันนี้เนี่ยคืออโศกพร้อมพงษ์ทองหล่อราคาเลย 200,000 บาทต่อตารางเมตรไปกันหมดแล้วนะครับการที่เขาขยับออกมาเนี่ยทำให้ราคาแพ็กเกจของเขาเนี่ยค่อนข้างถูกลงนะฮะปัจจุบันวันที่พวกเราเข้ามาราคาเฉลี่ยของเขาแบบทั้งโครงการเลยอยู่ที่ 130,000 บาทและนอกจากนี้พวกห้องตระกูลไซส์ใหญ่หน่อยนะครับราคาต่อตารางเมตรยังถูกกว่า 130,000 บาทด้วยนะฮะส่วนตัวโครงการเองเนี่ยนะครับผมมองว่าอย่างแรกเนี่ยเหมาะกับคนที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมที่มีที่จอดรถ 100% คือโครงการเนี่ยเขามีการทำเป็นที่จอดรถแยกออกมาอีก1อาคารเลยซึ่งต้องบอกว่าหาได้ยากนะสำหรับโครงการคอนโดมิเนียมไฮไรส์ที่อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้แล้วจะมีพื้นที่จอดรถได้ 100% ถ้านับจากประสบการณ์ของพวกเราคอนโดที่มีที่จอด 100% ปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็นแบบซูเปอร์ลักชัวรี่เลยราคาค่อนข้างแพงนะครับผมแต่อันนี้ก็คือราคาก็ยังจับต้องง่ายอยู่แล้วก็มีที่จอดรถได้ครบด้วยก็คือทุกคนการันตีได้ว่าห้องของเราจะมีที่จอดรถแน่ๆตามสิทธิ์ที่เราต้องได้นะครับถัดมานะครับก็คือเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางโครงการนี้โดยเฉพาะส่วนกลางหลักเนี่ยที่เขาแยกออกมาอีก1อาคารเลยอยู่ชั้นบนสุดของอาคารจอดรถนะครับซึ่งผมมองว่าเหมาะกับคนที่คำนึงถึงเรื่องความเป็นส่วนตัวของอาคารพักอาศัยนะเนื่องจากว่าเวลามีคนมาใช้พื้นที่ส่วนกลางอาจจะมีเสียงดังมีคนเยอะเดินขึ้นลงลิฟต์บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยการแยกมาอีก1อาคารเลยก็จะทำให้ใช้งานเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นส่วนพักอาศัยก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะมีระยะในการเดินมาใช้งานนิดนึงซึ่งอันนี้ก็ต้องเทรดออฟกันไปกับอีกอย่างนึงก็คือพื้นที่ส่วนกลางของแต่ละอาคารเนี่ยก็มีของตัวเองด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนของสกายเลาท์ที่จะอยู่ชั้นแบบรูฟท็อปของทุกๆอาคารเลยผมมองว่าอันนี้เป็นข้อดีของคอนโดมิเนียมตึกสูงนะคือการที่เขามีพื้นที่เหล่านี้ลูกบ้านบางคนที่เขาอยู่ในห้องที่อาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งดีๆหรือชั้นสูงๆเนี่ยเขาสามารถที่จะมาใช้พื้นที่รูฟท็อปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ชมซิตี้วิวโดยรอบได้ครับครับผมส่วนรูปแบบของห้องพักอาศัยที่นี่เหมาะกับใครนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าห้องของที่นี่จะมีขนาดไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะฮะปัจจุบันเนี่ยห้อง1 bedroom ที่พวกเราไปเจอมาเนี่ยบางทีบางโครงการเนี่ยมีขนาดเล็กลงไปถึง20ตารางเมตรแล้วก็มีนะครับเพียงแต่ว่าที่โครงการเนี่ยห้อง1 bedroom ของเขาเนี่ยจะมีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่39ตารางเมตรซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องในโครงการเนี่ยจะมีห้องแบบพิเศษนิดนึงก็คือห้องพวก3 bedroom แล้วก็4 bedroom ซึ่งเป็นขนาดใหญ่แบบ100ตารางเมตรบวกๆขึ้นไปนะครับซึ่งห้องไซส์ใหญ่แบบเนี้ยเวลาคนมาเลือกซื้ออยู่เนี่ยก็จะเหมือนแบบหาบ้านแทนแล้วแต่ว่าเป็นบ้านที่อยู่ใจกลางเมืองถือว่าเป็นตัวเลือกที่มีไม่เยอะในย่านนี้นะครับเหมาะสำหรับการที่มาอยู่เป็นครอบครัวพร้อมลูกได้นั่นเองครับแล้วถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะครับหรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือรีวิวเจาะลึกได้ทางเว็บไซต์ thinkofliving.com นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ